ของฝากอาหารทะเลบ้านยายม่อมแปรรูปอาหารทะเลเพื่อเพิ่มมูลค่าให้ชุมชนบ้านยายม่อมอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดเป็นชุมชนประมงพื้นบ้านที่ออกทะเลเพื่อหาสัตว์ทะเลมาเลี้ยงชีพอีกหนึ่งอาชีพของชาวประมงหรือชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่คือการแปรรูปอาหารทะเลเป็นการถนอมอาหารวิธีหนึ่งนอกจากจะยืดอายุของอาหารได้นานขึ้นแล้วยังเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับอาหารอีกทางหนึ่งด้วยคุณพิษณุวังเจริญเจ้าของผลิตภัณฑ์อาหารทะเลแปรรูปของฝากบ้านยายม่อมเป็นคนในพื้นที่บ้านยายม่อมนำอาหารทะเลสดที่รับซื้อจากชาวประมงมาแปรรูปและนำมาจำหน่ายตรงจุดชมวิวแหลมงอบสุดชายแดนตะวันออกและออกจำหน่ายตามงานต่างๆรวมถึงการสร้างรายได้ด้วยตลาดออนไลน์ส่งขายทั่วประเทศส่งผลให้นอกจากจะจำหน่ายอาหารทะเลแปรรูปหน้าร้านแล้วยังเกิดรายได้จากการจำหน่ายสินค้าออนไลน์ได้อีกด้วยคุณพิษณุวังเจริญเล่าให้ฟังว่าอาชีพค้าขายอาหารทะเลที่ทำอยู่ทุกวันนี้ร่วม4 ปีได้โดยเริ่มจากการรับซื้ออาหารทะเลสดจากชาวประมงนำมาแปรรูปโดยคนในครอบครัวร่วมกันทำตอนนี้มีอาหารทะเลแปรรูปเกือบทุกอย่างทั้งปลาอินทรีปลากุเลาหมึกกุ้งแห้งปลาเกือบทุกชนิดที่นำมาแปรรูปได้ซึ่งสินค้าที่ขายดีก็คือปลากุเลาและปลาลิ้นหมาซึ่งที่นี่จะเน้นการตากแดดให้แห้งเวลาขนส่งเนื้อปลาจะได้ไม่ฉุน้ำทำให้รสชาติอร่อยรวมทั้งยังมีน้ำพริกกุ้งปูปลาที่อร่อยได้ใจลูกค้ายังมีสินค้าอื่นๆที่ลูกค้าชื่นชอบด้วยเช่นกันอย่างเช่นกระปิมีการทำแบบใส่ใจทุกขั้นตอนจึงทำให้สินค้ามีลูกค้าเข้ามาแวะเวียนซื้อหาถึงหน้าร้านอยู่เสมอรวมถึงตลาดออนไลน์ด้วยการนำสินค้าต่างๆโพสต์จำหน่ายบน Facebook จึงทำให้มีลูกค้าจากตามจังหวัดที่สนใจอาหารทะเลแปรรูปติดต่อขอซื้อทางออนไลน์และส่งสินค้าทางไปรษณีย์ให้กับลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวของที่เรานำมาขายอันนี้เป็นของชาวประมงเรือเล็กนะฮะเป็นของในหมู่บ้านเป็นโอท็อปของหมู่บ้านด้วยอย่างปลาอินทรีปลากุเลาปลาติเศษนี่เราจะทำเองทั้งหมดพวกกะปิเป็นของพื้นบ้านทั้งหมดเลยมีของบางส่วนที่เรารับมาแต่ว่าเป็นของในจังหวัดตราดทั้งหมดนะฮะมันคือมันจะมาเอาของต่างจังหวัดมาขายแล้วก็พวกน้ำพริกปูน้ำพริกกุ้งน้ำพริกปลาโคกนะฮะเราก็ทำเองทั้งหมดปรุงเองของเราจะไม่ใส่ผงชูรสนะฮะแต่ของเราจะเป็นฮาลาลฮะของฮาลาลเป็นของอิสลามแต่ก็ทานได้ทุกศาสนานะครับสดมาฮะรับซื้อของสดมาแล้วเราก็มาทำก็ให้พวกพี่ๆเขาช่วยกันทำที่บ้านบ้านผมจะอยู่หน้ามัสยิดในยายม่อมนะฮะตอนนี้ปากปลาไว้เต็มเลยก็ช่วงแรกขายดีมากนะฮะแต่ช่วงนี้เศรษฐกิจจะแย่นิดนึงแต่ก็ยังอยู่ได้ครับผมได้ขาประจำผมเปิดก็6:30ตอนเช้านะฮะเช้า6:30ปิดก็ประมาณทุ่มหรือว่าถ้ามีคนผมก็ยังเปิดไปเรื่อยๆปลาอินทรีนี่ก็ได้กำไรตัวหนึ่งไม่กี่บาทนะฮะแล้วอย่างหมึกนี้เรามาจากไหนตัวใหญ่มากเลยค่ะหมึกอันนี้เป็นหมึกเรือใดเรือใดเล็กนะอย่างนี้ต้นทุนเราเท่าไหร่คะต้นอันนี้ถ้าเป็นปลาหมึกสดมันจะอยู่ที่280แล้วเราก็มาแบแล้วก็มาตากแห้งขาย1,500เราขายแค่1,200-1,300กี่วันได้ถึงจะได้เป็นแบบนี้ก็อยู่ที่แดดนะถ้าแดดมันแรงมากเราก็ได้ประมาณ3 วันก็น่าจะพอขายได้เราไม่ต้องปรุงอะไรเลยเหรอคะไม่ต้องครับผมไม่ได้ใส่อะไรเลยล้างน้ำทะเลแล้วตักเลยต้องใช้น้ำเค็มนะผมจะไม่ใช้น้ำจืดเพราะน้ำจืดแล้วตัวมันจะแดงเทคนิคนะคะครับผมโอ้ยลองผิดลองถูกมาเยอะฮะอย่างอินทรีนี่ผมก็ทิ้งไปหลายตัวสำหรับลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมายังจังหวัดตราดหากต้องการเลือกซื้อสินค้าหลายอย่างก็สามารถเข้าไปซื้อสินค้าที่ร้านได้เปิดขายทุกวันตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าหรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์063 519 1693